ถ้าวันหนึ่งคุณจับได้ว่าแฟนที่อยู่ด้วยกันมาหลายปีกำลังนอกใจและในวันที่หัวใจคุณพังที่สุดคนที่ยื่นมือมาช่วยกลับเป็นหัวหน้าสุดโหดที่คนทั้งบริษัทลือกันว่าเหมือนยากุซ่ายินดีต้อนรับสู่ Talk Taxi เล่าซีรีส์วันนี้เราจะพาคุณไปดิ่งดราม่ากับเรื่องโกคุโดะโจชินิไอเซเรตระหวานใจของเจ้านายสายโหดความรักครั้งนี้จะรอดหรือพังยับกว่าเดิมไปลุ้นพร้อมกันเลยซึกาวาระมาโกโตะตื่นขึ้นมาทำอาหารเช้าให้แฟนหนุ่มยูโตะตามปกติอย่างที่เธอทำทุกวันแต่แทนที่เธอจะได้รับคำขอบคุณเธอกลับโดนตำหนิที่ไม่ยอมปลุกเขาให้ตื่นมาโกโตะพยายามใจเย็นอธิบายว่าเธอปลุกแล้วแต่ยูโตะกลับไม่ยอมฟังแถมยังสวนกลับว่ายังไงก็ต้องปลุกให้ตื่นจนได้สิสายตาเขาเหลือไปเห็นอาหารเช้าที่วางอยู่แทนที่จะยิ้มหรือพูดดีๆกลับพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงขัดใจว่าอาหารเหมือนเดิมอีกแล้วเหรอทำใหม่ให้หน่อยสิมาโกโตะกลั้นใจตอบกลับอย่างสุภาพว่าเธอก็ต้องไปทำงานเหมือนกันและกำลังจะสายยูโตะมองหน้าเธอด้วยสีหน้าไม่พอใจเพื่อหลีกเลี่ยงการมีปากเสียงแต่เช้ามาโกโตะจึงยอมอ่อนข้อบอกว่าเธอจะจัดอาหารใส่กล่องแล้วนำไปให้เขาที่ออฟฟิศแทนพร้อมสัญญาจะไปแบบเงียบๆเพราะความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังเป็นความลับในที่ทำงานหลังจากที่ยูโตะเดินออกจากบ้านไปอย่างเร่งรีบมาโกโตะมองไปที่กระเป๋าภายในนั้นมีของขวัญครบรอบ3 ปีที่เธอตั้งใจเตรียมไว้ให้เขาที่บริษัทแอดไลเซอร์มาโกโตะทำงานอยู่ในแผนกวางแผนการขายเธอเป็นพนักงานที่ทั้งขยันเป็นมิตรและเข้ากับทุกคนได้อย่างง่ายดายระหว่างที่เธอกำลังพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานอย่างอารมณ์ดีแต่แล้วบรรยากาศก็เปลี่ยนไปทันทีเมื่อชายหนุ่มใบหน้าเคร่งขรึมเดินเข้ามาจากทางด้านหลังทุกคนเงียบกริบทันทีเขาคือเรนโอดากิริผู้จัดการแผนกวางแผนการขายด้วยบุคลิกที่เงียบขรึมพูดน้อยดวงตาเย็นชาและความเป๊ะในเรื่องงานจนไม่มีใครกล้าขัดเขาได้จนเขาได้ฉายาว่าเจ้านายยากุซ่าสำหรับใครหลายคนเขาดูน่ากลัวแต่สำหรับมาโกโตะแล้วเขาแค่ดูจริงจังและไม่ได้แย่อย่างที่คนอื่นคิดไม่นานหลังจากนั้นยูโตะก็โผล่มาที่แผนกพร้อมกับคาวาทานิพนักงานสาวรุ่นน้องที่เพิ่งเข้ามาทำงานได้ไม่นานเขาเดินเข้ามาหามาโกโตะขอร้องให้เธอช่วยทำเอกสารและหาข้อมูลให้เขาและขอให้เสร็จภายในวันนี้มาโกโตะพยายามจะปฏิเสธแต่พอเห็นแววตาและท่าทางกดดันของเขาสุดท้ายเธอก็ยอมทำให้ยูโตะกล่าวขอบคุณก่อนจะเดินจากไปปล่อยให้เธอนั่งอยู่กับกองงานตรงหน้าเพียงลำพังคืนนั้นบริษัทจัดงานเลี้ยงฉลองยอดขายทะลุเป้าทุกคนต่างสนุกสนานเฮฮาและดื่มกันอย่างเต็มที่แต่ท่ามกลางเสียงหัวเราะบางสายตาก็เริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติบางอย่างยูโตะและคาวาทานิดูจะสนิทสนมเกินเหตุที่เกินกว่าเพื่อนร่วมงานทั่วไปมาโกโตะที่นั่งอยู่ใกล้ๆได้ยินทุกคำชัดเจนแต่เธอเลือกจะเงียบไว้แม้หัวใจจะเริ่มสั่นไหวแต่สีหน้าก็ยังพยายามนิ่งไว้ให้มากที่สุดแล้วเรียวเฮก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงขำๆเขาบอกอยากมีแฟนบ้างจังทั้งที่เขากับมาโกโตะก็อายุ29แล้วแต่ก็ยังโสดอยู่เลยคำพูดที่ดูเหมือนล้อเล่นเบาๆนั้นกลับทำให้มาโกโตะรู้สึกอึดอัดและขอตัวไปเข้าห้องน้ำทันทีระหว่างที่มาโกโตะเดินกลับจากห้องน้ำเสียงกระซิบที่คุ้นหูก็สะดุดใจเธอเข้าเธอหยุดฟังอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจเดินตามเสียงนั้นไปและสิ่งที่เห็นตรงหน้าก็ทำให้โลกทั้งใบของเธอพังทลายลงในพริบตายูโตะกับคาวาทานิกำลังหยอกล้อกันอย่างสนิทสนมก่อนที่ทั้งคู่จะจูบกันต่อหน้าต่อตาเธอช็อกจนพูดอะไรไม่ออกพยายามจะเดินหนีทั้งที่หัวใจแหลกสลายแต่คาวาทานิกลับหันมามองเธอพร้อมกับรอยยิ้มเยาะเย้ยราวกับตั้งใจให้เธอเห็นภาพนั้นให้ชัดที่สุดระหว่างที่มาโกโตะกำลังเดินกลับยูโตะก็เดินตามมาพอดีเขาแอบเตือนเธอเสียงเบาว่าเธอดื่มมากเกินไปแต่เธอกลับไม่สนใจคำพูดนั้นและสวนกลับด้วยคำถามว่าเขาไปไหนมาคำถามธรรมดากลับจุดชนวนความไม่พอใจในใจยูโตะเขาตอบด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวตำหนิว่าเธอคอยจับผิดเขาและเริ่มกลายเป็นคนขี้หึงตั้งแต่เมื่อไหร่บรรยากาศเริ่มตึงเครียดบทสนทนานั้นถูกขัดจังหวะเสียก่อนและทั้งคู่ก็ต่างแยกย้ายมาโกโตะก็กลับมานั่งที่โต๊ะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคาวาทานินั่งลงข้างๆและกระซิบกับมาโกโตะว่ายูโตะขอเธอแต่งงานแล้วแม้เธอจะรู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้วแต่ก็ช่วยไม่ได้เพราะเธอแย่งเขามาได้แล้วคำพูดนั้นแทงเข้าหัวใจมาโกโตะอย่างจังเพื่อนร่วมโต๊ะเองที่ได้ยินเรื่องขอแต่งงานที่คาวาทานิพูดทุกคนต่างยินดีด้วยและแซวเรื่องนาฬิกาที่ทั้งคู่ใส่เหมือนกันอีกด้วย
มาโกโตะรีบลุกจากที่นั่งอย่างลนลานเธอเดินไปตามถนนอย่างไร้จุดหมายในใจเต็มไปด้วยความสับสนและเจ็บปวดจนกระทั่งเธอเดินชนใครบางคนเข้าอย่างจังร่างเธอเซเกือบจะล้มแต่ก่อนที่เธอจะล้มลงมือใหญ่ๆของใครคนหนึ่งก็ประคองตัวเธอไว้ได้ทันคือเขาเรนโอดากิริเจ้านายผู้เงียบขรึมเย็นชาแต่กลับมีแววตาอ่อนโยนอย่างไม่น่าเชื่อเขามองหน้าเธอแล้วถามเบาๆว่าเธอโอเคไหมเธอบอกเขาว่าไม่เป็นไรก่อนจะก้มลงเก็บของที่หล่นบนพื้นเธอจ้องมองของขวัญครบรอบ3 ปีที่เธอเตรียมไว้ให้ยูโตะเขาเองก็เห็นเช่นกันและพอจะเข้าใจสถานการณ์มาโกโตะพยายามกลั้นน้ำตาพยายามทำตัวเข้มแข็งแต่สุดท้ายก็ทนไม่ไหวเธอปล่อยโฮออกมาอย่างสุดกลั้นเรนไม่พูดอะไรเขาเพียงแค่ใช้ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาให้เธอก่อนจะพูดว่าแบบนี้คงกลับบ้านไม่ได้แล้วสินะก่อนทั้งคู่จะไปดื่มกันที่บาร์ใกล้ๆที่นั่นมาโกโตะดื่มไปหลายแก้วและระบายทุกอย่างให้เขาฟังความอัดอั้นในใจที่แบกรับมาทั้งหมดเธอถ่ายทอดออกมาหมดเขาฟังอย่างเงียบๆไม่ขัดไม่ถามจนสุดท้ายก็พูดกับเธอด้วยน้ำเสียงมั่นคงว่าฉันจะอยู่ตรงนี้จนกว่าเธอจะรู้สึกดีขึ้นถ้อยคำเรียบง่ายนั้นกลับทำให้หัวใจที่แตกสลายของเธออบอุ่นขึ้นอย่างประหลาดสักพักมาโกโตะจึงขอตัวกลับแต่พอเธอลุกขึ้นกลับเซลล์ล้มถลาลงไปบนตัวของเรนโดยไม่ทันตั้งตัวเช้าวันต่อมามาโกโตะตื่นขึ้นบนเตียงที่ไม่คุ้นตาเสื้อผ้าที่เธอสวมอยู่ก็ไม่ใช่ชุดเดิมเธอเริ่มรู้สึกกังวลใจว่าเมื่อคืนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ไม่นานเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นคนที่เดินเข้ามาคือชายแปลกหน้าสวมแว่นเธอเพ่งมองเขาอย่างไม่แน่ใจก่อนจะจำได้ว่าเขาคือเรนโอดากิริหัวหน้าของเธอเองเธอตกใจจนแทบตั้งตัวไม่ทันรีบขอโทษด้วยความตื่นตระหนกแต่เรนเพียงพูดด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่งบอกให้เธอใจเย็นก่อนเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วค่อยออกไปคุยกันข้างนอกเธอพยักหน้าเบาๆและขณะกำลังแต่งตัวโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นเป็นสายจากยูโตะแต่แทนที่เขาจะขอโทษหรืออธิบายเรื่องเมื่อคืนกลับพูดด้วยน้ำเสียงตำหนิเธอว่าทำไมถึงไม่ยอมกลับบ้านทางเพื่อนๆแล้วก็คาวาทานิเป็นห่วงเธอมากมาโกโตะนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบกลับเสียงเรียบบอกว่าเธอเห็นเขาจูบกับคาวาทานิแต่สิ่งที่ได้ยินกลับคือคำพูดที่เย็นชาเขาบอกว่าแล้วยังไงก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่คำพูดนั้นเหมือนตอกย้ำทุกอย่างในใจเธอมาโกโตะพูดชัดถ้อยชัดคำบอกเลิกกับเขาทันทีก่อนจะกดตัดสายไปเรนและมาโกโตะนั่งคุยกันเงียบๆมาโกโตะคิดว่าระหว่างเธอกับเขามีอะไรกันแล้วเมื่อคืนเธอยอมรับว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เธอทำอะไรแบบนั้นและไม่คิดเลยว่าคนคนนั้นจะเป็นหัวหน้าตัวเองแต่เรนกลับตอบด้วยสีหน้าราบเรียบว่ามาโกโตะเข้าใจผิดเมื่อคืนเธอเมามากเขาแค่พาเธอกลับมาพักและเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เพราะชุดของเธอเปื้อนจนเลอะเทอะเขายังขอโทษที่ทำไปโดยไม่ขออนุญาตเธอก่อนเรนรู้ดีว่าตอนนี้มาโกโตะไม่มีที่ไปจึงเสนอให้เธอมาพักอยู่กับเขาชั่วคราวแม้มาโกโตะจะลังเลแต่สุดท้ายเธอก็พยักหน้ารับคำขณะเดียวกันในอีกมุมหนึ่งของเมืองตำรวจเริ่มจับตาดูความเคลื่อนไหวของแก๊งฟุโดไกกลุ่มอิทธิพลใต้ดินที่เพิ่งมีอดีตสมาชิกคนหนึ่งเพิ่งพ้นโทษออกมาค่ำวันนั้นมาโกโตะกำลังเตรียมอาหารในครัวเรนที่ยืนมองอยู่ถามขึ้นว่าแน่ใจหรอว่าต้องลำบากทำแบบนี้มาโกโตะยิ้มให้เขาพร้อมบอกกับเขาว่าในฐานะที่เธอมาอาศัยด้วยขอแค่ได้ทำอะไรให้เขาบ้างก็ยังดีเรนพยักหน้ารับก่อนจะบอกเธอว่าจากนี้ไปเขาก็คงมีความสุขกับการได้กินข้าวมากขึ้นก่อนที่เขาจะเดินไปอาบน้ำมาโกโตะมองตามหลังเขาไปพร้อมกับยิ้มน้อยๆแต่เรื่องราวทั้งหมดยังไม่จบแค่นี้ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนจะพัฒนาไปในทางไหนแท้จริงแล้วเรนเป็นใครกันแน่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่อง Talk Tasty ของเราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป